তো গাইস সবার আগে টিকটক ভিডিওটা দেখো, তারপরে ভিডিওর ফানি কমেন্টস পড়বো। লেটস গো।ของวันเกิดค่ะทานเค้กเลย คือใครจะกล้ากินดีกว่า เราอยากกินตรงนี้ พี่ปื้มมันเป็นยังไงรสชาติ ไม่รู้อ่ะมันไม่มีรสชาติอ่ะกินเสร็จเลเซอร์เลยนะ พี่หนูว่าไม่ไหวอ่ะพี่ซาวก่อนไหมคะ ไม่หิวเลยนายมาชิมดินายมาชิ พี่ ม แพทมาเริ่มก่อนก็ได้นะคะ ไม่มันไม่มีรสชาติเว้ยมันไม่มีรสชาติเนี่ยจริงด้วยมันเป็นไงอ่ะคือมันอาจจะอร่อยแต่ความรู้สึกใช่ป่ะที่มันคิดใช่ป่ะ คือมันเหมือนมีเส้นอะไรที่อยู่ที่ลิ้น จริงมันคือเส้นอะไรวะ มันเป็นเส้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันที่อยู่ที่ลิ้น เยอะด้วยอ่ะแล้วแม่คนเราต้องอยากกินอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็ ฉันต้อง ดีะ ถามแกที่แก เอ เขา ออยากกินไง แล้วมันก็ นี่ แข็งๆนะคะมันก็แบบ ไม่ขออันนึงแบบไม่มีขนนะ ก็เป็นเค้กวานิลาแม่ तो चलिए शुरू करते हैं। আমি যা ভাবছি আপনারাও কি তাই ভাবছেন? বালের কেক, কিয়ামতের আলামত। আল্লাহ বাঁচাইছে আমি বাংলাদেশের।